จากการชูป้ายในสนามฟุตบอลโลกปลุกประเด็นการอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะฟอล์กแลนด์อะไรทำให้หมู่เกาะแห่งนี้ยังเป็นข้อพิพาทระหว่างสหราชอาณาจักรและอาร์เจนตินามาจนถึงปัจจุบันสวัสดีค่ะแม้ว่าอาร์เจนตินากับสหราชอาณาจักรจะเคยสู้รบกันมาก่อนว่าด้วยหมู่เกาะฟอล์กแลนด์แต่นั่นก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงนะคะเพราะมาจนถึงทุกวันนี้ต่างฝ่ายก็ยังต่างอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะแห่งนี้ค่ะหลังจบเกมรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลโลก 2026 ที่อาร์เจนตินาเอาชนะอังกฤษ 2-1 ประตูนักเตะอาร์เจนตินาชูป้ายที่มีข้อความว่า Las Malvinas son Argentinas หรือหมู่เกาะมาวีนัสเป็นของอาร์เจนตินาการกระทำแบบนี้ถือว่าผิดระเบียบของฟีฟ่านะคะเพราะมีกฎห้ามไม่ให้มีการแสดงออกทางการเมืองในสนามกีฬาแอนดรูว์ จูเลียนีหัวหน้าชุดทำงานร่วมกับฟีฟ่าของทำเนียบขาวกลับบอกค่ะว่าทีมอาร์เจนตินาสามารถแสดงจุดยืนแบบนี้ได้ในสหรัฐเขาบอกว่าพวกเราในสหรัฐเชื่อในสิทธิการแสดงความคิดเห็นในขณะที่โฆษกรัฐบาลอังกฤษเรียกร้องให้ฟีฟ่าตรวจสอบเหตุที่เกิดขึ้นโดยกล่าวว่าถ้วยรางวัลฟีฟ่าอาจไม่ได้เป็นของเราแต่หมู่เกาะฟอล์กแลนด์เป็นของเราแน่ๆหมู่เกาะมาวีนัสเป็นชื่อที่อาร์เจนตินาเรียกส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ที่อังกฤษเรียกหมู่เกาะฟอล์กแลนด์เป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้อยู่ห่างจากชายฝั่งทางตอนใต้ของอาร์เจนตินาประมาณ500 กิโลเมตรและห่างจากชายฝั่งสหราชอาณาจักรประมาณ 13,000 กิโลเมตรแต่ว่าอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรมายาวนานแล้วก็ยังเป็นข้อพิพาทมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะเรามาดูประวัติศาสตร์ของหมู่เกาะฟอล์กแลนด์กันนะคะหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ประกอบไปด้วย2เกาะหลักค่ะคืออีสต์ฟอล์กแลนด์และเวสต์ฟอล์กแลนด์และมีเกาะเล็กๆอีกกว่า700เกาะรวมพื้นที่ทั้งสิ้น 12,173 ตารางกิโลเมตรมีคนอาศัยอยู่บนเกาะประมาณ 3,500 คนโดยส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองเอกสแตนลีย์หมู่เกาะนี้มีรัฐบาลท้องถิ่นของตนเองส่วนอังกฤษดูแลด้านการต่างประเทศและการป้องกันประเทศกิจกรรมด้านเศรษฐกิจหลักๆนะคะก็คือการประมงการท่องเที่ยวและการเกษตรค่ะย้อนกลับไปปี 1690 กัปตันจอห์นสตรองชาวอังกฤษแล่นเรือผ่านช่องแคบระหว่างเกาะหลัก2เกาะแล้วก็ตั้งชื่อช่องแคบว่าฟอล์กแลนด์ซาวด์ซึ่งต่อมากลายเป็นที่มาของชื่อหมู่เกาะฟอล์กแลนด์แต่กัปตันสตรองไม่ได้ไปตั้งถิ่นฐานบนเกาะนะคะแล้วก็บนเกาะเองไม่มีคนพื้นเมืองอาศัยอยู่ปี 1764 ฝรั่งเศสก่อตั้งชุมชนแห่งแรกบนเกาะอีสต์ฟอล์กแลนด์1765 อังกฤษก่อตั้งชุมชนของตนเองที่พอร์ตเอ็กมอนด์บนเกาะเวสต์ฟอล์กแลนด์ปี 1767 ฝรั่งเศสโอนพื้นที่ของตัวเองให้สเปนเกิดวิกฤตฟอล์กแลนด์เมื่อปี 1770 อังกฤษกับสเปนต่างคัดค้านการอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะของอีกฝ่ายสเปนคัดค้านการตั้งถิ่นฐานของอังกฤษแล้วก็ขับไล่อังกฤษออกไปชั่วคราวในปี 1770 อังกฤษโมโหมากแล้วก็เตรียมทำสงครามแต่หลังจากมีการทำความตกลงกันอังกฤษก็กลับมาที่เวสต์ฟอล์กแลนด์อีกครั้งแต่ต่างฝ่ายก็ไม่ยอมรับการอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะของอีกฝ่ายเหมือนเดิมนะคะปี 1774 อังกฤษถอนกำลังออกด้วยเหตุผลด้านงบประมาณแต่ได้ทิ้งแผ่นป้ายประกาศสิทธิ์เหนือหมู่เกาะเอาไว้ปี 1811 สเปนเองก็ถอนกำลังออกจากหมู่เกาะเนื่องจากสงครามประกาศเอกราชในทวีปอเมริกาใต้และสเปนต้องการจะโยกทหารไปที่อื่นแทนค่ะปี 1816 อาร์เจนตินาหรือ United Provinces of the Rio de la Plata ตอนนั้นประกาศเอกราชจากสเปนอาร์เจนตินาจึงอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะเพราะมองว่ารับการอ้างสิทธิ์ต่อเนื่องมาจากสเปนส่วนอังกฤษก็ยืนยันในการอ้างสิทธิ์ของตนเองเสมอมายุคทศวรรษ 1820 นายทหารเรืออาร์เจนตินาประกาศว่าหมู่เกาะนี้เป็นของอาร์เจนตินาและในปลายทศวรรษนี้มีการตั้งชุมชนขนาดเล็กขึ้น
ปี 1833 ค่ะอังกฤษส่งกองเรือเข้ามายังหมู่เกาะอีกครั้งและไล่กองกำลังขนาดเล็กของอาร์เจนตินาออกไปและนับตั้งแต่นั้นอังกฤษก็ปกครองหมู่เกาะอย่างต่อเนื่องโดยคนที่อาศัยอยู่เดิมก็ยังคงอยู่ต่อแล้วก็มีผู้ตั้งถิ่นฐานจากอังกฤษเพิ่มเติมในเวลาต่อมาปี 1840 อังกฤษประกาศให้หมู่เกาะฟอล์กแลนด์เป็นอาณานิคมของอังกฤษอย่างเป็นทางการปัจจุบันมีสถานะเป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรหรือ British Overseas Territory อาร์เจนตินามองว่าตนได้รับสิทธิ์เหนือหมู่เกาะสืบต่อมาจากสเปนหลังได้รับเอกราชและมองว่าการที่อังกฤษกลับเข้ามาควบคุมหมู่เกาะในปี 1833 เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายสหราชอาณาจักรระบุว่าอังกฤษได้อ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะตั้งแต่ก่อนที่อาร์เจนตินาจะเป็นรัฐเอกราชและไม่เคยละทิ้งสิทธิ์ดังกล่าวแถมยังได้ปกครองหมู่เกาะอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 1833 ข้อพิพาทนี้นำไปสู่สงครามฟอล์กแลนด์ในปี 1982 ค่ะอาร์เจนตินาส่งกำลังทหารเข้ายึดหมู่เกาะและสหราชอาณาจักรส่งกองกำลังมาต่อสู้หลังการสู้รบ 74 วันคือวันที่ 2 เมษายนถึง 14 มิถุนายนอังกฤษก็สามารถที่จะยึดหมู่เกาะได้เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1982 นะคะเรือดำน้ำของสหราชอาณาจักรHMS Conqueror ได้ยิงตอร์ปิโดใส่เรือลาดตระเวนบาว ARA General Belgrano ของกองทัพเรืออาร์เจนตินาทำให้เรือจมและทหารอาร์เจนตินาเสียชีวิต 323 นาย 4 พฤษภาคมอาร์เจนตินายิงขีปนาวุธใส่เรือพิฆาตของอังกฤษทำให้มีลูกเรือเสียชีวิต 20 คนและเรือจมลงเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมถือเป็นการสูญเสียครั้งแรกของราชนาวีสหราชอาณาจักรนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะนอกจากนี้อาร์เจนตินายังโจมตีเรือลำอื่นๆของอังกฤษด้วยโดยรวมสงครามฟอล์กแลนด์มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นกว่า 900 คนทหารอังกฤษ 255 นายทหารอาร์เจนตินา 649 นายและชาวเกาะอีก 3 คนค่ะแม้ว่าทั้งสองประเทศจะฟื้นความสัมพันธ์ในปี 1990 ทั้งสองประเทศก็ยังต่างอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะฟอล์กแลนด์มาดูการลงประชามติกันนะคะเมื่อปี 2013 มีการลงประชามติบนหมู่เกาะฟอล์กแลนด์โดยประชาชนเกือบทั้งหมดที่ใช้สิทธิ์ 99.8% ลงคะแนนว่าต้องการคงสถานะเป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรจากคนใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น 1,517 คน 1,513 คนโหวตอยากคงสถานะมีแค่ 3 คนค่ะที่โหวตไม่เห็นด้วยแต่อาร์เจนตินาปฏิเสธการลงประชามติดังกล่าวว่าไม่มีผลทางกฎหมายโดยให้เหตุผลว่าข้อพิพาทนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดนระหว่างอาร์เจนตินาและสหราชอาณาจักรไม่ใช่เรื่องสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตของประชาชนในหมู่เกาะอาร์เจนตินาอ้างว่าประชากรปัจจุบันของหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของผู้ตั้งถิ่นฐานที่เข้ามาหลังจากอังกฤษเข้าควบคุมหมู่เกาะในปี 1833 อาร์เจนตินาจึงยืนยันนะคะว่าหลักการกำหนดอนาคตตนเองของประชาชนไม่ควรนำมาใช้กับกรณีของหมู่เกาะฟอล์กแลนด์และควรแก้ไขข้อพิพาทผ่านการเจรจาระหว่างอาร์เจนตินากับสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับอธิปไตยเหนือดินแดนดังกล่าวส่วนสหราชอาณาจักรค่ะไม่ถือว่าอธิปไตยเหนือหมู่เกาะนี้เป็นเรื่องที่สามารถจะนำมาเจรจาต่อรองได้โดยให้เหตุผลว่าการเปิดการเจรจาเรื่องอธิปไตยจะขัดแย้งกับสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตตนเองของชาวหมู่เกาะฟอล์กแลนด์การแก้ไขรัฐธรรมนูญของอาร์เจนตินาเมื่อปี 1994 ระบุถึงการอ้างสิทธิ์อย่างเป็นทางการเหนือหมู่เกาะดังกล่าวค่ะและรัฐบาลอาร์เจนตินาหลายชุดที่ผ่านมาก็ยังคงดำเนินความพยายามการผลักดันข้อเรียกร้องนี้ในเวทีระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องข้อพิพาทหมู่เกาะฟอล์กแลนด์เคยปรากฏในบริบทของการแข่งขันกีฬาหลายครั้งนะคะโดยเฉพาะเวลาที่อาร์เจนตินากับสหราชอาณาจักรแข่งกันค่ะฟุตบอลโลกปี 2026 ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการหยิบยกเรื่องหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ขึ้นมา
ก่อนออกเดินทางไปยังประเทศบราซิลเพื่อร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2014 ทีมชาติอาร์เจนตินาได้เล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสโลเวเนียที่กรุงบัวนอสไอเรส ผู้เล่นเข้าแถวในสนามแล้วก็ยืนถ่ายรูปหลังป้ายขนาดใหญ่ที่มีข้อความว่าหมู่เกาะฟอกแลนด์เป็นของอาร์เจนตินาหลังการสอบสวนฟีฟ่าปรับเงินสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาเป็นจำนวนเงิน 30,000 ฟรังสวิสหรือว่าประมาณ 1 ล้านบาทในสมัยนั้นนะคะฟีฟ่าไม่อนุญาตให้มีข้อความหรือสัญลักษณ์ทางการเมืองในสนามแข่งขันหรือกิจกรรมอย่างเป็นทางการของฟุตบอลในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1986 ที่เม็กซิโกอาร์เจนตินาเอาชนะอังกฤษ 2-1 ในรอบก่อนรองชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนั้นเกิดขึ้นเพียง 4 ปีหลังสงครามฟอกแลนด์ก็เลยมีความหมายทางการเมืองแล้วก็อารมณ์อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลอาร์เจนตินาแฟนบอลอาร์เจนตินาบางกลุ่มถือป้ายเกี่ยวกับหมู่เกาะฟอกแลนด์ค่ะการแข่งขันโอลิมปิก 2012 ที่กรุงลอนดอนอาร์เจนตินาเผยแพร่โฆษณาที่มีนักกีฬาชาวอาร์เจนตินาไปฝึกซ้อมอยู่บนหมู่เกาะฟอกแลนด์แล้วก็มีข้อความที่สื่อถึงการอ้างสิทธิ์ของอาร์เจนตินาเหนือหมู่เกาะคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC เตือนอาร์เจนตินาว่าไม่ควรใช้การแข่งขันโอลิมปิกเป็นเวทีสำหรับประเด็นการเมืองค่ะสงครามอาจจะจบลงใน 74 วันแต่ข้อพิพาทเหนือหมู่เกาะฟอกแลนด์ก็ยังคงดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบันและยังไม่มีคำตอบสุดท้ายนะคะว่าอำนาจอธิปไตยเหนือหมู่เกาะแห่งนี้จะลงเอยอย่างไรสวัสดีค่ะ